ลุ้นทุกวันมันทุกแมตช์สปอร์ต 7M ให้เราเชียร์บอลเป็นเพื่อนคุณที่สปอร์ต 7M แอดไลน์ดีสปอร์ต 7M กิจกรรมรอคุณอยู่เพียบครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมดูบอลกับเด็กใต้บายสปอร์ต 7M วันนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์ก่อนแข่งนะครับเป็นการพบกันระหว่างเซาท์แฮมป์ตันกับแมนซิตี้นะครับผมแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่กำลังอยู่บนเส้นทาง4แชมป์เพราะเมื่อ2วันก่อนเพิ่งผ่านศึก FA ครับโดยเอาชนะเชลซีไปได้ด้วยสกอร์4-0มาแบบไม่ยากเย็นทั้งที่ส่งทีมชุด B ลงสนามแต่เป้าหมายหลักของเรือใบก็ยังเป็นแชมป์UCL นะครับผมแม้ว่าสถานการณ์พรีเมียร์ลีกจะห่างจากจ่าฝูงเพียง5คะแนนแต่ดูแล้วไม่ใช่เรื่องใหญ่ที่จะไล่ตามทันสำหรับรายการคาราบาวครับเรือใบสีฟ้าก็กำลังไล่ล่าแชมป์สมัยที่7ให้ได้อยู่เหมือนกันนะครับในรอบ10ปีสภาพความพร้อมของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมยังไม่มีลูเบนดีอาสนะครับที่ยังต้องพักรักษาตัวเนื่องจากอาการบาดเจ็บที่เอ็นร้อยหวายแต่ก็เป็นนักเตะตัวหลักเพียงรายเดียวที่ไม่สามารถใช้งานได้ส่วนนักเตะรายอื่นๆนะครับพร้อมลงสนามทุกตำแหน่งคาดแมตช์นี้แมนเชสเตอร์ซิตี้จะมาในรูปแบบ 4-2-3-1 นะครับส่วนทางด้านเซาท์แฮมป์ตันคาดจะมาในรูปแบบ 4-2-3-1 เช่นกันเซาท์แฮมป์ตันนะครับเอาชนะเพียงครั้งเดียวในการพบกัน15ครั้งหลังสุดอีกทั้งยังเคยตกรอบมาแล้ว7จาก8ครั้งนะครับในรอบก่อนรองชนะเลิศครั้งสุดท้ายที่ผ่านรอบนี้ไปได้ต้องย้อนไปเมื่อปี 2017 นะครับผมก่อนที่จะแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ยูไนเต็ดในรอบชิงชนะเลิศสภาพความพร้อมนะครับเซาท์แฮมป์ตันจะคงยังไม่มีอาร์เมลเบลากอฟนะครับผมเซนเตอร์แบ็กตัวเก่งจากอาการบาดเจ็บที่เข่าปัญหาของเจ้าบ้านเซาท์แฮมป์ตันนะครับคือขาดนักเตะตัวหลักหลายรายโดยเฉพาะในเกมของแดนกลางนะครับแตกต่างจากผู้มาเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ขุมกำลังเพียบพร้อมมีให้เลือกใช้งานฉะนั้นเกมนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้น่าจะบุกแบบพายุโหมเหมือนกับเกมอย่างศึก FA ครับอย่างแน่นอนขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับผมอย่าลืมนะครับดูบอลกับเด็กใต้บายสปอร์ต 7Mมีกิจกรรมมากมายนะครับผมขอบคุณครับ